โซ่หนังสือได้ดาวมาแปะถึงเอาคนี้ไงในเชียงเวียนบุกหกไม่มั่วสำหรับคนไทยเราเงินถึงเอาคนี้ไงนี่คือเชียงเวียนหกนี่คือไตรบงปองคือไตรกระหอมโอเคไตรกระหอมบงปองจมูกหนึ่งตึกไตรปลายเชียงหมอเนี่ยหนอนะยังเวียนจมูกหนึ่งปลายต๊อกจะมีหนุ่มจุดจ๊อกสลัดตะซอกให้มันเป็นปอกนมแต่โอเคโอเคต่อจะมาปีระเบียบตัวถึงออกนี้นะนี่เป็นตัวไปยืนหลักฟันกระดาษหายยืนหลักไตรโจจะเอาคนสำหรับการตามดันปริศนาวิดีโอนี้ไอ้ผมก็ช่วยจด subscribe ในที่ไลน์ดอแข่งวันในช่วงของจะเอาคนบ๊ายบาย